ร้านเล็กๆหน้าบ้านบนเกาะสมุยเลี้ยงหมูเลี้ยงนกเลี้ยงลิงเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปป้อนอาหารเล่นวันละไม่กี่ร้อยบาทวันนี้ตำรวจต้องเอารถไปจอดเฝ้าหน้าบ้านเพราะเจ้าของร้านถูกตั้งค่าหัวเอาชีวิต 500,000 บาทต้นเรื่องคือหญิงไทยที่คนเรียกกันว่าคุณจินกับสามีชาวฝรั่งเศสชื่อเควินที่ปักหลักบนเกาะสมุยมาเกือบ10 ปีวันหนึ่งเอาธงปาเลสไตน์ไปติดไว้หน้าทางเข้าพร้อมประกาศไม่รับนักท่องเที่ยวชาติหนึ่งจากเรื่องหน้าร้านเล็กๆมันลามข้ามทวีปไปจนถึงบ้านแม่ของสามีที่ฝรั่งเศสถูกไฟไหม้ล่าสุดศาลตัดสินคู่กรณีแล้วปรับ 5,000 บาทและฝ่ายความมั่นคงกำลังเตรียมเสนอเนรเทศแต่จุดที่คนไทยงมกันทั้งประเทศคือในรายชื่อที่จะถูกผลักออกนอกประเทศทำไมถึงมีชื่อของฝั่งที่โดนขู่ติดไปด้วยเอาต้นทางก่อนนะครับร้านของคุณจินกับเควินตั้งอยู่ที่ตำบลแม่น้ำบนเกาะสมุยเป็นคาเฟ่สัตว์เลี้ยงบวกสวนสัตว์เล็กๆหน้าบ้านตัวเองมีสัตว์ให้จับให้ป้อนอาหาร20 กว่าชนิดทั้งลิงนกแก้วแร็คคูนเมียแคทตัวเควินเองเนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสจากเมืองวีเยบันแถวลียงอดีตนักมวยมาแต่งงานกับหญิงไทยแล้วเปิดร้านนี้มาราว9 ปีข้อมูลจากทางตรวจคนเข้าเมืองสุราษฎร์ธานีก็ระบุตรงกันทั้งฝั่งของตัวคุณจินเล่าว่าปัญหามันสะสมมานานนักท่องเที่ยวบางกลุ่มเข้ามาแล้วไม่ยอมจ่ายค่าเข้ามาส่งเสียงรบกวนคนอื่นปล่อยลูกวิ่งเล่นไม่ดูแลฝ่าฝืนกฎในร้านไปแย่งอาหารสัตว์จากตะกร้าของลูกค้าคนอื่นหนักกว่านั้นคือเรื่องแกล้งสัตว์มีการเอานมบีบใส่จมูกหมูเพื่อถ่ายคลิปหัวเราะกันสนุกปากจนสุดท้ายเกิดเรื่องที่คุณจินรับไม่ไหวคือนกในร้านตายนั่นแหละคือฟางเส้นสุดท้ายตัดสินใจเลยว่าไม่รับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้แล้วเอาธงฟรีปาเลสไตน์ไปติดไว้ตรงทางเข้าโอ้โหพอธงขึ้นปุ๊บเรื่องระเบิดทันทีมีการเรียกร้องกดดันให้ปลดธงลงคุณจินยืนกรานว่านี่คือบ้านของตัวเองอยู่บนแผ่นดินไทยจะติดอะไรก็เป็นสิทธิ์เสร็จปุ๊บก็เจอทัวร์ลงถูกถล่มรีวิว1 ดาวรัวๆใน Googleจุดที่ทำให้เรื่องพุ่งขึ้นเวทีโลกคือกลางเดือนสิงหาคมวันที่ 14มีครอบครัวชาวอิสราเอลพ่อแม่ลูก2 คนอ้างว่าถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าร้านเพราะสัญชาติแม่ถ่ายคลิปไว้แล้วปล่อยลงโซเชียลในคลิปมีเสียงถามว่าเพราะเราเป็นคนอิสราเอลใช่ไหมเราไปทำอะไรให้คุณสื่ออิสราเอลอย่าง Ynet ขยายต่อทันทีพร้อมกล่าวหาว่ามีการทำร้ายร่างกายพ่อของครอบครัวนี้ต่อหน้าลูกส่วนสำนักข่าวสดภาษาอังกฤษระบุชัดว่าคลิปที่วนอยู่นั้นไม่ได้แสดงเหตุการณ์ก่อนหน้าการถ่ายเพราะฉะนั้นตรงนี้2 ฝ่ายยังเถียงกันอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับทีนี้มาถึงตัวละครที่หลายคนอยากรู้ที่สุดคือคนที่เอาเรื่องนี้ไปขยายในต่างประเทศต้องแยกให้ออกก่อนว่ามันมี2 คนไม่ใช่คนเดียวกันคนแรกคือคนที่ตำรวจไทยกับกอรมน.ระบุว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชาวอิสราเอลที่พำนักอยู่ในประเทศฝรั่งเศสคนนี้แหละที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนตั้งค่าหัว 500,000 บาทคุณจินเล่าว่ามีชายชาวอิสราเอลโทรมาข่มขู่แล้วบอกว่ามีคนเสนอเงินก้อนนี้แลกกับชีวิตเจ้าของสวนสัตว์ 500,000 นะครับ 500,000 และจนถึงตอนนี้ตำรวจยังตามหาตัวคนนี้อยู่ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อออกมาส่วนคนที่ 2เป็นนักเคลื่อนไหวต่อต้านการเกลียดชังชาวยิวที่มีฐานอยู่ในฝรั่งเศสชื่อโทนี่อัตตัลคนนี้เป็นคนเปิดประเด็นผ่านสถานีข่าว i24 News แล้วเรียกร้องให้คนบอยคอตสวนสัตว์แห่งนี้เขาอ้างว่าเควินพูดกับเขาผ่านวิดีโอทำนองว่าฉันไม่ต้องการชาวยิวในสวนสัตว์ของฉันอันนี้เป็นคำอ้างของฝั่งเขานะฮะยังไม่มีการยืนยันจากอีกฝ่ายและย้ำอีกทีว่าคนนี้ไม่ใช่คนตั้งค่าหัวเป็นคนละบทบาทกันพอเรื่องขึ้นสื่อฝรั่งเศสปุ๊บปรากฏว่าไฟไปลงที่บ้านแม่ของเควินที่เมืองวีเลอร์บันสื่อฝรั่งเศสรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวตำรวจท้องถิ่นว่าเกิดเหตุไฟไหม้โรงรถและรถยนต์ในช่วงก่อนตี 5มีการเปิดสำนวนสอบสวนตัวเควินเชื่อว่าเป็นการปาระเบิดเพลิงส่วนตำรวจฝรั่งเศสยังไม่สรุปสาเหตุและแหล่งจูงใจด้านคุณจินโพสต์ภาพความเสียหายลง Facebook ยืนยันว่าไฟไหม้เกิดขึ้นจริงไม่ใช่ของปลอมรวมความแล้วก็คือจากนกตายในร้านหน้าบ้านกลายเป็นธง1 ผืนกลายเป็นคลิปในมือถือกลายเป็นข่าวในสถานีต่างประเทศแล้วจบลงที่ไฟไหม้บ้านคนแก่ห่างจากเกาะสมุยเกือบ 10,000 กิโลเมตรผมนั่งไล่ไทม์ไลน์นี้แล้วอึ้งไปพักหนึ่งเหมือนกันเอาละทีนี้มาที่ห้องพิจารณาคดีตำรวจสภ.เกาะสมุยร่วมกับฝ่ายปกครองและตม.รวบตัวชายชาวอิสราเอลที่คนเรียกกันว่านายจาคอบเจ้าของร้านอาหารบนเกาะอยู่เมืองไทยมาราว 5 ปีด้วยวีซ่าธุรกิจข้อหาข่มขู่เอาชีวิตสุดท้ายศาลจังหวัดเกาะสมุยพิพากษาช่วงวันที่ 21 สิงหาคมปรับ 5,000 บาทจำคุก 2 ปีรอลงอาญาฮะ 5,000 คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอครับค่าปรับเท่านี้จริงๆแล้วโซเชียลไทยก็ถล่มกันสนั่นว่ามันสมเหตุสมผลตรงไหนในเมื่ออีกฝั่งถูกตั้งค่าหัวเป็นแสนแต่ต้องเบรกไว้นิดนึงนะฮะว่าค่าปรับมันผูกกับฐานความผิดที่ฟ้องส่วนเรื่องสมควรแค่ไหนอันนั้นเถียงกันได้เต็มที่แต่อย่าไปตัดสินแทนศาลนะครับที่น่าสนใจกว่าคือตั้งแต่วันที่ 15 เดือนเดียวกันตำรวจตั้งจุดตรวจเฝ้าทั้งหน้าร้านของคุณจินและบ้านพักของคู่กรณีทั้ง2 ฝ่าย
แปลว่าเจ้าหน้าที่ประเมินแล้วว่าความเสี่ยงมันของจริงแล้วประเด็นที่ทำให้คนไทยเดือดที่สุดก็มาถึงวันที่ 22 สิงหาคม พันเอกทิติพงษ์อินวสารองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกมาเปิดข้อมูลว่าต้นเรื่องมาจากการโต้เถียงกันในร้านแล้วลามไปการทักไปข่มขู่กันในแชทก่อนจะเอาลงโซเชียลเจ้าหน้าที่หลายหน่วยพยายามไกล่เกลี่ยให้ปลดธงลงทั้งสองฝ่ายแต่ไม่เป็นผลเมื่อเรื่องเสี่ยงลามไปเป็นประเด็นเชื้อชาติศาสนาและกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวฝ่ายความมั่นคงจึงกำลังรวบรวมข้อมูลเสนอคณะกรรมการระดับจังหวัดเพื่อพิจารณาเพิกถอนวีซ่าและผลักดันออกนอกประเทศทั้งนายจาขอบและเควินคือต้องเข้าใจกลไกก่อนนะฮะอาวุธที่จะใช้คือพระราชบัญญัติคุณเข้าเมืองพศ2522มาตรา12วงเล็บ7ว่าด้วยคนต่างด้าวที่มีพฤติการน่าเชื่อว่าเป็นภัยต่อสังคมหรือความสงบเรียบร้อยแล้วไปต่อที่มาตรา53ที่ให้อธิบดีเสนอคณะกรรมการเห็นชอบก็เสนอรัฐมนตรีสั่งเพิกถอนพูดง่ายๆคือมันเป็นอำนาจทางปกครองไม่ต้องรอศาลไม่ต้องมีคำพิพากษาว่าผิดแค่มีพฤติการก็พอคุณผู้ชมเห็นปัญหาไหมฮะมันแปลว่าต่อให้คุณเป็นคนถูกขู่ต่อให้คุณถือวีซ่าคู่สมรสคนไทยมีเมียเป็นคนไทยมีบ้านมีร้านมีสัตว์เลี้ยง20กว่าชนิดที่ต้องเลี้ยงทุกวันถ้าคณะกรรมการชี้ว่าคุณคือคู่ขัดแย้งคุณก็ไปได้เหมือนกันถ้าให้ผมมองนะฮะทรงนี้มันคือตรรกะแบบตัดไฟทั้งสองหัวของฝ่ายความมั่นคงคือเขาไม่ได้ตั้งโจทย์ว่าใครถูกใครผิดเขาตั้งโจทย์ว่าจะทำยังไงให้เรื่องบนเกาะที่มีนักท่องเที่ยวเข้าออกปีละหลายล้านคนหยุดร้อนโดยเร็วที่สุดซึ่งวิธีเร็วที่สุดก็คือเอาคนที่ทะเลาะกันออกไปทั้งคู่ปัญหาคือมันแลกมาด้วยการส่งสัญญาณที่แสบมากยังคนไทยทั้งประเทศว่าถ้าคุณเป็นเหยื่อแล้วคุณไม่ยอมเงียบคุณเองเนี่ยก็อาจถูกนับเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาและในกรณีนี้คนที่จะเดือดร้อนหนักที่สุดไม่ใช่ผู้ชายต่างชาติแต่คือคุณจินหญิงไทยที่ผัวโดนไล่ออกนอกประเทศแล้วต้องอยู่เฝ้าร้านที่เคยมีคนตั้งค่าหัวอยู่คนเดียวด้านคุณจินเองก็ไม่ยอมนะฮะโพสต์แย้งผ่าน Facebook 3 ประเด็น 1. นายจาขอบไม่ได้เป็นคนขู่ฆ่าโดยตรง 2. การจะเพิกถอนวีซ่ามันควรมีเหตุผลหนักแน่นกว่านี้พร้อมตั้งคำถามกลับว่ากระแสข่าวในประเทศมันมาจากไหนและ 3. ที่มีคนไปแชร์กันว่าเควินนับถือศาสนาอิสลามอันนั้นไม่จริงต้องบอกด้วยว่าตัวพันเอกทิติพงษ์เองย้ำคัดในวันนั้นว่านี่คือข้อพิพาทส่วนบุคคลไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างชาวอิสราเอลกับคนท้องถิ่นและขอร้องว่าอย่าลากไปเป็นเรื่องเกลียดชังกันทั้งชาติตรงนี้ผมว่าเป็นจุดที่ต้องฟังไว้ให้ดีข้ามมาที่ภูเก็ตบ้างเพราะภาพอีกด้านมันชัดกว่าปลายเดือนกรกฎาคมนายพลพีสุวรรณชวีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยยกทีมฝ่ายปกครองตม.และตำรวจท่องเที่ยวลงตรวจศูนย์ชาบัตรที่หาดป่าตองอำเภอกระทู้ตรวจเรื่องการทำธุรกิจการใช้โนมินีคนไทยถือหุ้นแทนและการประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาตระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจอยู่ก็มีบุคคลภายในเดินเข้ามาเผชิญหน้าแล้วถามออกไปว่าคุณไม่รู้หรือว่าที่นี่คือพื้นที่ของอิสราเอลรัฐมนตรีช่วยตอบกลับทันทีว่าผมก็เลยถามเขาว่านี่คือประเทศไทยคนรู้หรือเปล่าเพราะนั้นก็ต้องที่นี่คือประเทศไทยทุกคนที่อยู่บนแผ่นดินไทยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทยไม่มีใครมีสิทธิ์กล่าวอ้างอธิปไตยเหนือดินแดนของประเทศไทยพร้อมย้ำว่ารัฐบาลไม่เลือกปฏิบัติกับเชื้อชาติแหล่งทุนหรือศาสนาใดแต่ทุกคนต้องเคารพกฎหมายเท่ากันคนที่พูดประโยคนั้นเป็นใครถามกันเยอะมากคำตอบตอนนี้คือทางการยังไม่เปิดเผยตัวตนสื่อทุกสำนักระบุตรงกันแค่ว่าเป็นชายคนหนึ่งภายในศูนย์ไม่มีการยืนยันว่าเป็นผู้นำศาสนาผู้ดูแลสถานที่พนักงานหรือแค่คนที่มาใช้บริการที่ชัดกว่าคือเขาไม่ได้มีสถานะทางกฎหมายใดๆที่จะอ้างสิทธิ์แบบนั้นได้เลยสักนิดเดียวเพราะพื้นที่นั้นคือที่ดินไทยภายใต้กฎหมายไทยส่วนผลตรวจล่ะครับนี่คือของจริงอาคาร5ชั้นบนถนนราชอุทิศ200ปีขออนุญาตไว้เป็นร้านอาหารมีทะเบียนสถานที่จำหน่ายอาหารกับใบอนุญาตขายสุราแต่พอเข้าไปดูจริงปรากฏว่าไม่มีที่พักตามที่ขอมีพื้นที่ประกอบพิธีทางศาสนามีที่พักผู้นำศาสนามีงานเลี้ยงมีกิจกรรมดาดฟ้าแล้วยังเจอกล่องรับบริจาคซึ่งกำลังถูกตรวจว่าเข้าข่ายต้องขออนุญาตตามกฎหมายควบคุมการเรียรัยหรือเปล่าที่หนักกว่านั้นคือโครงสร้างผู้ถือหุ้นรัฐมนตรีช่วยระบุว่ากรรมการและผู้ถือหุ้น3รายถือบัตรประชาชนไทยทั้งที่เกิดในต่างประเทศ2รายเพิ่งแปลงสัญชาติเมื่อปี2560บริษัททุนจดทะเบียน30ล้านบาทสำนักงานใหญ่อยู่สุขุมวิทมีสาขา10แห่งตอนนี้กำลังสอบว่าลงทุนเองจริงหรือเป็นนอมินีให้ทุนต่างชาติแล้วเรื่องนี้ขยายผลเป็นบัญชีบริษัทเสี่ยงในภูเก็ตถึง361แห่งทั้งโรงแรมวิลล่าหรูร้านอาหารบริษัททัวร์
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าที่เกาะสมุยก็โดนเหมือนกันวันที่15 สิงหาคมมีปฏิบัติการทลายเครือข่ายนอมินีต่างด้าวส่วนที่กำลังกว่า300นายผลคือจากบริษัทจดทะเบียนบนเกาะเกือบ 13,000 แห่งมีต่างชาติถือหุ้น 8,000 กว่าแห่งเข้าข่ายนอมินี800กว่าคัดบริษัทน่าสงสัยได้59แห่งถือครองที่ดิน37แปลงราว31ไร่มูลค่า1,000 กว่าล้านบาทดำเนินคดีไป60คดีผู้ต้องหา88รายเป็นคนไทย26ต่างชาติ62นี่แหละครับคือคำตอบของคำถามที่ว่าชุมชนปิดเฉพาะกลุ่มมันกระทบคนท้องถิ่นยังไงมันไม่ได้กระทบแค่เรื่องความรู้สึกว่าเดินเข้าร้านแล้วอ่านป้ายไม่ออกป้ายภาษาฮีบรูตามเกาะพะงันหรือปายมันเป็นแค่เปลือกนอกเนื้อในคือถ้าเงินทุนวิ่งอยู่ในวงปิดร้านต่างชาติขายให้ลูกค้าชาติเดียวกันใช้คนไทยเป็นชื่อบนกระดาษภาษีที่ควรตกถึงเทศบาลถึงโรงเรียนถึงถนนบนเกาะมันหายไปกับสายลมคนไทยที่เปิดร้านสู้ตรงๆเสียภาษีตรงๆก็สู้ไม่ได้แล้วพอเกิดเรื่องกระทบกระทั่งขึ้นมาคนที่ไม่มีเครือข่ายไม่มีสื่อต่างประเทศหนุนหลังก็คือเจ้าของร้านเล็กๆอย่างคุณจินนั่นแหละที่ต้องรับแรงเต็มๆตัวเลขที่ทำให้เห็นภาพคือปี 2567 นักท่องเที่ยวอิสราเอลเข้าไทยราว 280,000 คนโตขึ้น 30%และปีต่อมาคาดกันว่าแตะ 350,000 จุดที่ต่างจากชาติอื่นคือเขาพักนานเฉลี่ยเกือบ3สัปดาห์ต่อทริปไม่ใช่มา4คืน5คืนแล้วกลับอยู่นานขนาดนี้มันไม่ใช่การมาเที่ยวละมันคือการมาอยู่ที่เกาะพะงันย่านหมู่บ้านศรีธนูเนี่ยประเมินกันว่ามีชาวอิสราเอลอยู่หลักพันถึงหลายพันคนที่ปลายปี 2567 มีการแจ้งเข้าพัก 30,000 กว่าคนส่วนศูนย์ชาบัตรในเมืองไทยตอนนี้มีราว 6-7 แห่งกระจายอยู่กรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตสมุยพะงันและปายส่วนธงฟรีปาเลสไตน์ที่ถกกันว่าเป็นอาวุธคัดกรองลูกค้าหรือเป็นการลากสงครามโลกเข้าบ้านผมมองว่ามันเริ่มจากอย่างแรกแล้วจบที่อย่างที่2โดยไม่ตั้งใจดูจากลำดับเวลาก็เห็นชัดว่าธงขึ้นทีหลังปัญหาหน้าร้านไม่ได้ขึ้นก่อนคุณจินไม่ได้เดินไปเปิดประเด็นตะวันออกกลางแค่หาอะไรสักอย่างที่สื่อสารได้โดยไม่ต้องอธิบายเป็นภาษาอังกฤษยาวๆว่าไม่ต้อนรับใครแต่ปัญหาคือสัญลักษณ์แบบนี้มันมีเจ้าของอยู่แล้วในเวทีโลกพอติดขึ้นไปมันก็ดูดคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับร้านเลยเข้ามาร่วมวงทันทีเหมือนจุดไฟในบ้านตัวเองเพื่อไล่ยุงแล้วลมพัดไปติดบ้านข้างเคียงทั้งซอยและต้องบอกให้ครบด้วยนะครับก่อนหน้าเรื่องสวนสัตว์เพียง1 วันที่เกาะพะงันมีเหตุแม่ลูกชาวอิสราเอลถูกทำร้ายที่น้ำตกจนบาดเจ็บสาหัสคนก่อเหตุถือพาสปอร์ตฝรั่งเศสได้ประกันตัวไปด้วยเงินราว100,000 บาทซึ่งเอกอัครราชทูตอิสราเอลก็เข้าพบผู้ว่าสุราษฎร์ธานีและตำรวจในสัปดาห์เดียวกันโดยยอมรับตรงๆว่าชาวอิสราเอลส่วนใหญ่เคารพกฎหมายไทยมีเพียงส่วนน้อยที่ประพฤติไม่เหมาะสมผมยกมาให้ฟังเพราะอยากให้เห็นว่าบนเกาะเดียวกันนี้มีคนบาดเจ็บทั้ง2 ฝั่งและคนที่ได้ประโยชน์จากการที่เราด่ากันเป็นชาติไม่ใช่คนไทยแน่ๆหมุดที่ต้องจับต่อจากนี้มีอันเดียวครับคณะกรรมการระดับจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะเคาะยังไงถ้าผลออกมาว่าเควินโดนถอนวีซ่าออกนอกประเทศแต่คนที่ตั้งค่าหัว 500,000 บาทยังลอยยวนอยู่ที่ยุโรปโดยไม่มีแต่ชื่อและคำตอบเรื่องดุลพินิจของบ้านเรามันก็ชัดในตัวมันเองแล้ว